ชื่อต้นน้ำหรือบ้านอยู่โรงเรียนอาจจะไม่ได้ซอยเมเจอร์วชิโยธินผมไปติดเครื่องบินนี้มาตรงตัวลักษณะมันก็คือตัวนี้มันมีน้ำหนักมากทำให้มันสามารถทรงตัวข้างหลังได้เยอะกว่าข้างหน้าและข้างหน้าก็สามารถมีล้อทำให้มันวิ่งได้อันนี้ปีกอันนี้ตรวจพ่นไฟเข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังแต่ว่าเข้าตรงนี้ตรงแล้วมันสามารถเข้าข้างหลังเลี้ยวไปทางได้อันนี้ก็คือที่พ่นไฟอันนี้ก็คือปีกใกล้ที่พ่นไฟอันนี้ก็คือปีกซ้ำและก็อันนี้เป็นหัวเสือที่มันดูเจ๋งครับเป็นคล้ายๆหัวสิงโตแต่ผมพูดผิดอ่ะจริงๆมันเป็นผมสิงโตครับโอเคครับสวัสดีครับ